นี่จะเป็น10ข้อที่ท็อป 1% ของผู้เล่นหมากรุกในเว็บ chess.com ยังไงก็ต้องรู้ซึ่งถามว่าท็อป 1% ของเว็บ chess.com เนี่ยมันประมาณไหนจากข้อมูลที่เว็บเปิดเผยมาเนี่ยก็ประมาณช่วงระหว่าง 1,700 ถึง 1,800 แบบและผิดนะครับหรือพูดง่ายๆว่าพวกแต้ม 1,700 ขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ต้องรู้10ข้อนี้ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องหน่อยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มกันเลยกฎข้อที่1คืออย่าไปยึดติดกับกฎมันมากครับมันไม่ได้มีอะไรตายตัวอย่างเช่นสมมุติว่าขาวเดิน e4 นะครับดำเดิน e5 ขาวเดินม้า f3 เสร็จปุ๊บเนี่ยดำเดินควีนมาที่ g5 นะครับเราคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเราควร develop piece ก่อนเช่นแบบม้า bishop ที่ยังไม่ได้ออกจากฐานเนี่ยควรเอาออกไปใช้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมุมนี้เนี่ยขาวก็เลยเดิน bishop ไปที่ c4 นะครับซึ่งมันผิดถูกไหมครับมูฟที่ถูกเนี่ยคือม้ากินควีนถูกไหมครับซึ่งม้ากินควีนเนี่ยมันผิดหลักด้วยนะครับเพราะว่าเราเดินม้าตัวเดิมเนี่ยซ้ำ2รอบในตอน opening เราห้ามเดินซ้ำนะครับเราต้อง develop พวกนี้ออกมาก่อนแล้วเราค่อยทำการโจมตีซึ่งไอ้กฎพวกนี้มันเป็นแค่ไกด์ไลน์ทั่วไปนะครับซึ่งถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเรานึกถึงมันได้แต่ถ้ามีโอกาสมาให้ทำแล้วเนี่ยเราควรทำโอกาสนั้นก่อนนะครับไม่ควรยึดติดกับกฎมากเกินไปกฎข้อที่2คือ blunder check เสมอนะครับทุกมูฟที่เราเดินเนี่ยเราต้องเช็คด้วยว่าคู่ต่อสู้เนี่ยสามารถลงโทษอะไรเราได้บ้างสมมติว่าขาวเดิน f3 นะครับดำเดิน e6 ขาวเดิน g4 นะครับเพื่อที่จะสร้างพรเชนโดยที่ไม่ได้คิดเลยครับว่าควีนเนี่ยสามารถมาเช็คเมทตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่ขาวจะเดิน g4 ขึ้นไปเนี่ยลองดูฝ่ายตรงข้ามสักนิดนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างโอเคเขาสามารถเอาม้าเดินขึ้นมาได้นะครับสามารถเอาบิชอปออกมาได้ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถเอาควีนออกมาได้นะครับซึ่งจะเป็นปัญหาแน่ๆเพราะฉะนั้นทุกมูฟที่เราเดินเนี่ยเช็คก่อนนะครับว่าคู่ต่อสู้เนี่ยสามารถทำอะไรเราได้บ้างแล้วมันควรค่าต่อการใส่ใจขนาดนั้นไหมซึ่งกรณีนี้ควรนะครับเพราะว่าเราแพ้เลยอย่างมูฟนี้นะครับเป็นตาดำเดินก่อนที่ดำจะเดินอะไรเนี่ยเราลองมาสังเกตก่อนครับว่าฝ่ายขาวต้องการจะทำอะไรในตาถัดไปไอเดียของฝ่ายขาวคือเขาเอาม้าเนี่ยมาฟอกตรงที่ b6 นะครับเพื่อจะโจมตีควีนกับเรือพร้อมกันและทำให้โพซิชันของดำเนี่ยแตกทันทีซึ่งควรค่าต่อการใส่ใจเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันมันให้ได้นะครับการป้องกันที่ดีกว่าการป้องกันเนี่ยมันคือการป้องกันที่สวนกลับไปด้วยหรือว่า counter attack ไปด้วยโอเคเราอาจจะคิดว่าเราก็เดินเรือมาที่ b8 ก็ได้นะครับเพื่อที่จะป้องกันม้าโดดลงมาเพราะว่าถ้าม้าโดดลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็ได้เอาเรือกินเลยถูกไหมครับผิดครับเพราะว่ามุมเนี้ยม้าก็จะไม่โดดลงมานะครับม้าก็กินพรเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นมุมที่รอบคอบกว่านั้นคือเดินควีนมาที่ c7 นะครับเพื่อที่จะป้องกันม้าโดดลงมา b6 พร้อมกับโจมตีม้ากลับไปด้วยในตัวโดยแผนในหัวจะเป็นเดินบิชอปไป a6 นะครับเดินเรือมาที่ c8 เพื่อที่จะลุมโจมตีม้าตัวนี้ในอนาคตหรืออะไรก็ตามนะครับเราควรเช็คก่อนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะทำอะไรและอันตรายไหมถ้าอันตรายรีบป้องกันถ้า counter attack ได้ก็ทำเลยครับกฎข้อที่3คือเราต้องมีเหตุผลในการเดินเสมอยิ่งมากกว่า1เหตุผลยิ่งดีนะครับอย่างเช่นฝ่ายขาวเปิดด้วย e4 เราต้องอธิบายให้ได้ครับว่าทำไมต้อง e4 เหตุผลที่เปิด e4 เพราะว่าข้อ1เราต้องการควบคุมเซนเตอร์นะครับข้อ2เราเปิดทางให้บิชอปขาวออกได้เปิดทางให้ควีนออกได้เพราะฉะนั้น2เหตุผลนี้ก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้มูฟเนี้ยเป็นมูฟที่ดีทีนี้ก่อนที่ขาวจะเดินเนี่ยอย่าลืมข้อที่แล้วนะครับเรามาบันเดอร์เช็คกันก่อนว่าก่อนที่ขาวจะเดิน e4 เนี่ยดำสามารถทำอะไรอันตรายต่อขาวได้ไหมซึ่งไม่นะครับเขาก็เปิดได้แค่พรนะครับกับเดินมาขึ้นมาในเมื่อมูฟนี้มีเหตุผลเนี่ยก็เดินเลยครับหรือจะเป็นสถานการณ์นี้เป็นตาดำเดินนะครับถ้าเป็นทุกคนจะเดินมูฟไหนครับเนี่ยโอเคเรามาบันเดอร์เช็คกันก่อนนะครับว่าตาต่อไปขาวต้องการจะทำอะไรซึ่งตาเมื่อกี้ขาวเดินเรือมาที่ c1 นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าเราควรเดินมูฟไหนลองอยู่วิดีโอคิดดูก่อนก็ได้นะครับว่าควรเดินอะไรแต่มูฟเนี้ยดำเดินม้าไปที่ h5 นะครับเราต้องตั้งคำถามทันทีครับว่าเขาเดิน h5 ทำไมเพราะว่าในเกมระดับสูงเนี่ยถ้าเดินไม่มีเหตุผลแค่ครั้งเดียวทำให้เกมแพ้ได้เลยสิ่งที่ดำเดินไปที่ h5 เนี่ยมี2เหตุผลครับเหตุผลแรกคือเปิดทางให้บิชอปดำเนี่ยได้ทำงานกับเหตุผลที่2คือเตรียมที่จะไปฟอกควีนกับบิชอปนะครับในอนาคตเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้มูฟเนี้ยมีเหตุผลที่จะเดินนะครับกลับกันถ้าสมมุติเราคิดอะไรไม่ออกนะครับไล่บิชอปดีกว่าจะเห็นว่าบิชอปก็แค่ถอยนะครับแถมต้องให้เบี้ยหน้าคิงฝั่งดำเนี่ยถูกเปิดออกด้วยบิชอปขาวก็จะมี potential มากขึ้นเพราะฉะนั้นมูฟที่ดันพรขึ้นไปเนี่ยเป็นมูฟที่ไม่ดีเลยนะครับซึ่งมีเหตุผลเดียวคือไปไล่บิชอปและบิชอปก็หนีไปเฉยๆเลยแถมดำยังเสียสตั๊กเจอร์อีกต่างหากเพราะฉะนั้นมูฟที่เป็นม้า h5 เนี่ย
จึงดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับกฎข้อที่ 4ถ้าเราตันจนไม่รู้จะเดินอะไรให้เรามองหาตัวที่แย่ที่สุดของเราแล้วทำให้มันมีประโยชน์อย่างเช่นในสถานการณ์นี้นะครับเรามาดูกันว่าตัวไหนของดำน่าเดินที่สุดนะครับเรามาเริ่มกันที่ม้า F6 ก่อนม้า F6 เนี่ยตอนนี้ทำหน้าที่ที่จะโจมตีพร2ตัวนี้อยู่นะครับซึ่งถือว่ามีงานทำแล้วส่วนบิชอป G7 เนี่ยตอนนี้ค่อนข้างพาสซีฟนะครับไม่ได้มีอะไรทำแต่ถามว่าไปไหนได้บ้างไป H6 ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าโดนกินฟรีลงมา H8 ก็ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เฉยๆไปก่อนเรือ F8 ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันนะครับตัวนี้จะได้ทำต่อเมื่อม้าเนี่ยหลบไปที่อื่นแล้วก็เปิดพรนี้ขึ้นไปนะครับเพื่อที่เรือเนี่ยจะได้ยึดแนวนี้ทั้งหมดถามว่าถ้าขยับมาที่ E8 มีประโยชน์อะไรไหมก็ไม่นะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆไปก่อนมาดูกันที่ม้า D7 ครับตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแบบของจริงเลยนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะแอคทีฟมันได้นะครับไปที่ช่อง C5 ซึ่งเป็นช่องที่สวยมากเลยนะครับสำหรับม้าคำถามคือทำไมไม่ไปช่อง B6 ช่อง C5 มีประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่าจะได้บล็อกพรตรงนี้ไม่ให้ดันเข้ามาลึกเกินไปด้วยแถมม้าที่อยู่กลางกระดานเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับพร้อมที่จะโจมตีพร A4 ด้วยหรือในอนาคตเนี่ยอาจจะเดินไปเช็คนะครับหรือว่าเดินไปขู่กินเรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ B6 เนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเบสมูฟตอนเนี้ยดำควรเดินม้าไปที่ C5 นะครับแถมยังเปิดทางให้บิชอปเนี่ยออกได้อีกซึ่งเป็นมูฟที่คุ้มค่ามากกฎข้อที่ 5พรสตรัคเจอร์หรือว่าโครงสร้างพรเนี่ยมีความสำคัญต่อเกมเป็นอย่างมากเพราะมันจะกำหนดรูปแบบของเกมทุกอย่างเลยครับจะเห็นว่ารูปแบบนี้ดำเล่น King's Indian Defense นะครับแล้วจะเห็นว่าโพซิชันของดำเนี่ยเล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับม้าก็โดดไม่ได้บิชอปก็รอกินม้าอย่างเดียวซึ่งเราจะไม่กินนะครับเพราะว่ากินไปบิชอปก็กินกลับและคำถามคือทำไมม้าถึงโดดไม่ได้เพราะมันติดพรใช่ไหมครับมันติดพร D4 แล้วก็เซนเตอร์ของขาวตอนนี้แข็งมากเลยนะครับทำให้ดำเนี่ยต้องหาพื้นที่เล่นนะครับโดยดำต้องเปลี่ยนพรสตรัคเจอร์ซึ่งเบสมูฟในเคสนี้คือต้องเดิน E5 นะครับเพื่อที่จะไปสู้เอาเซนเตอร์คืนมาแล้วก็โจมตีพรตัวนี้ซึ่งหลังจากโจมตีได้แล้วเนี่ยเราคาดหวังว่าม้าเราเนี่ยจะมีพื้นที่เล่นมากขึ้นแล้วก็จะไม่โดนขาวกดนะครับหรือถ้าสมมุติว่าเราไม่เดิน E5 นะครับเราเลือกที่จะเอาบิชอปกินม้าใช่ไหมครับทางฝั่งขาวเนี่ยจะไม่มีวันเอาพรมากินที่ F3 เด็ดขาดนะครับเพราะว่ามูฟเนี่ยเป็นมูฟที่แบดมูฟมากๆแบดมูฟที่1คือหน้าคิงเนี่ยโล่งเลยแบดมูฟที่2คือสตรัคเจอร์ของพรเนี่ยจะเสียนะครับพรที่ซ้อนกันแบบนี้มันจะไม่สามารถสร้างเป็นพรเชนได้นะครับแล้วมันอาจส่งผลกระทบไปยังท้ายเกมทำให้แพ้ได้เลยเพราะฉะนั้นโปรเพลเยอร์ส่วนมากเนี่ยก็จะกินกลับโดยบิชอปนะครับพร้อมโจมตีพร B7 แถมพรสตรัคเจอร์ของขาวเนี่ยก็ยังสวยงามเหมือนเดิมมาดูสถานการณ์นี้กันนะครับจะเห็นว่าม้าของขาวเนี่ยไม่สามารถโดดไปไหนได้เลยนะครับโดดไปไหนก็ติดพรโดนกินหมดบิชอปเนี่ยก็ติดพรตัวเองนะครับเพราะว่าม้าตัวเนี้ยบล็อกเคดไว้ทำให้พรเนี่ยเดินขึ้นไปไม่ได้นะครับควีนก็เดินไปไหนไม่ได้มากมันหมายความว่าพรสตรัคเจอร์ตอนเนี้ยไม่เหมาะกับการเล่นของขาวเลยครับทำให้ขาวเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพรคำถามเล่นๆนะครับม้า E3 กับม้า E5 เนี่ยม้าตัวไหนเก่งกว่าดูเหมือนจะสูสีกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยม้าดำเก่งกว่านะครับเพราะว่าม้าดำเนี่ยสามารถขู่ที่จะเดินมาที่ C4 เพื่อโจมตีควีนได้แต่ม้าขาวเนี่ยทำหน้าที่แค่รอป้องกันช่อง C4 นะครับไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้นเลยแถมม้าดำเนี่ยก็ยังบล็อกพรตัวนี้ด้วยนะครับทำให้บิชอปเนี่ยออกไม่ได้อีกถ้าเราสามารถเทรดม้าขาวกับม้าดำได้เนี่ยฝั่งขาวก็จะได้เปรียบกว่าถูกไหมครับฝั่งขาวตัดสินใจที่จะเดินพรไปที่ C4 นะครับเพื่อที่จะโจมตีพรตัวนี้แถมเรือเนี่ยก็ยังเล็งควีนอยู่ด้วยถ้าสมมติว่าฝ่ายดำตัดสินใจกินเข้ามาเนี่ยขาวจะกินกลับด้วยม้าทันทีนะครับและถ้าดำเอาม้ากินเข้ามาเนี่ยขาวก็จะแฮปปี้มากเลยนะครับเพราะว่าม้าตัวเนี้ยมันเก่งกว่าแต่ขาวเนี่ยเสียม้าที่อ่อนไปนะครับแถมเรือก็ยังโจมตีควีนต่อด้วยแต่ถ้าดำไม่กินพรเข้ามาเนี่ยดำอาจจะเสียหายกว่าเดิมก็ได้นะครับเช่นสมมุติดำเดิน H5 นะครับขาวกินพรเข้าไปเลยครับดำกินพรกลับมาขาวกินพรเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะเห็นว่าพรตัวนี้อันตรายมากดำน่าจะรู้สึกรำคาญมากเลยนะครับก็เลยกินกลับด้วยม้าและมูฟเนี้ยทำให้ดำแพ้ทันทีนะครับเพราะว่าขาวเนี่ยจะเดิน Great Move นะครับก็คือม้าเนี่ยไปที่ D5 ซึ่งเป็นมูฟที่สุดยอดมากทำให้ดำแพ้ได้เลยมูฟเนี้ยอันตรายมากนะครับเพราะว่าขู่ที่จะโจมตีควีนแล้วก็ขู่ที่จะฟอกเช็คเอาเรือด้วยทำให้ดำเนี่ยแพ้แล้วนะครับเกมนี้ซึ่งเกมเนี่ยเปลี่ยนเพราะการพุชพรแค่ครั้งเดียวเองครับกฎข้อที่ 6 Multiple Threats เป็นการโจมตีที่อันตรายที่สุดอย่างหนึ่งของมักลุกคือหมายความว่าเดินมูฟเดียวแต่ว่าสร้างอันตรายหลายอย่างในครั้งเดียวกันยกตัวอย่างเคสนี้ที่เดินมาไปที่ D5 มุมนี้ถือเป็น Multiple Threats เทรดแรกคือโจมตีควีนทันทีส่วนเทรดที่2คือขู่เช็คเอาเรือทำให้ฝ่ายดำเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่าถูกโจมตีพร้อมกัน2ครั้งในคราวเดียวกัน
ซึ่งควีนของดำเนี่ยสามารถหนีไปช่อง D8 ก็ได้นะครับเพื่อที่จะป้องกันม้ามาเช็คเอาเรือแต่ว่าดำเนี่ยก็จะเสียม้าทันทีนะครับซึ่งมันเกิดได้ยากมากที่ฝ่ายดำเนี่ยจะสามารถเดินมูฟเดียวแล้วดับเบิลดีเฟนส์ได้พร้อมกันหรือเคสเบสิกเลยเนี่ยสมมติเป็นตาขาวเดินนะครับเขาสามารถเดินเบี้ยไปที่ E4 เพื่อโจมตีม้าและบิชอปพร้อมกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเดิน1มูฟแล้วก็โจมตี2ฝั่งเหมือนกันทำให้ฝ่ายดำเนี่ยยังไงก็ต้องเสียม้าไม่ก็บิชอปนะครับซึ่งทางเลือกที่ดีที่สุดของดำเนี่ยคือเอาบิชอปกินมาเลยเพราะอย่างน้อยเนี่ยได้เบี้ยคืน1ตัวนะครับซึ่งถ้าเอาแต่หนีเนี่ยจะไม่ได้เบี้ยคืนด้วยซ้ำแต่ยังไงเนี่ยดำเสียเปรียบทันทีนะครับไม่มีทางป้องกันด้วยกฎข้อที่ 7 ควรให้น้ำหนักกับ position ไม่แพ้กับการให้น้ำหนักกับ material เลยจะเห็นว่าสถานการณ์เนี้ยขาวเนี่ย material บวก3นะครับคือได้เปรียบม้าทั้งตัวหนึ่งแต่ว่า position เนี้ยจริงๆแล้วเสมอนะครับเพราะว่าตาเนี้ยดำสามารถดันพรไปที่ C5 ได้เพื่อไล่ม้าไม่สามารถหนีไปไหนได้นะครับเพราะว่าถ้าหนีเนี่ยเสียเรือทันทีซึ่งไอจังหวะประมาณเนี้ยเกิดขึ้นได้เสมอนะครับในเกมเพราะฉะนั้นเวลาเสีย material แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจะเห็นว่าสีดำเนี่ยโดนกดมาที่คิงอย่างรุนแรงเลยนะครับแถม material เนี่ยตามต้องบวก2นะครับแต่ว่าดำไม่ยอมแพ้นะครับดำเดิน brilliant move คือเอาควีนเนี่ย sacrifice เลยนะครับคือกินเรือเข้าไปที่ F1 เลยมีทางเลือก2ทางนะครับคือเอาคิงกินควีนกับเอาคิงหนีช้อยแรกคือถ้าเอาคิงกินควีนเนี่ยเขาจะโดนเช็คเมททันทีนะครับโดยดำกับช้อยที่2เนี่ยถ้าเขาหนีเนี่ยเขาจะโดนม้าโถมเข้าใส่นะครับเตรียมเช็คเมทในมูฟหน้าทำให้ขาวเนี่ยต้องเสียควีนทันทีเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าต่อให้ดำเนี่ยตามหลัง material แต่ว่า position ดำดีมากนะครับซึ่งก็ทำให้ชนะเกมนี้ได้เหมือนกันกฎข้อที่ 8 ถ้าเรารู้ว่า position เราได้เปรียบแล้วแต่แท็กติกยังไม่ได้โผล่ชัดๆเหมือนใน puzzle ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับค่อยๆบีบให้ศัตรูตายอย่างช้าๆอย่างเช่นสถานการณ์เนี่ยจะเห็นว่าบิชอปกับควีนเนี่ยแอคทีฟมากเลยนะครับแถมแมทริเลียลขาวเนี่ยบวกตั้ง4ชนะเห็นนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแต่จะเห็นว่าขาวเนี่ยไม่สามารถลงโทษดำได้ทันทีในมูฟถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นขาวก็แค่ improve position ตัวเองนะครับขาวได้ที่จะเข้าป้อมเฉยๆเลยจากนั้นเนี่ยขาวก็ไล่ม้านะครับแล้วก็ไล่บิชอปพอไล่ไปไล่มาเนี่ยดำก็อึดอัดมากนะครับดำก็เอาม้าเนี่ยกินพรซะเลยคือยอมตายนะครับเพราะโดดไปไหนก็ไม่ได้จะเห็นว่า3มูฟล่าสุดของขาวเนี่ยไม่ได้ดันด้นจะไปโจมตีคิงดำเลยนะครับขาวแค่ค่อยๆบีบโพซิชันเข้าไปจนดำเนี่ยอึดอัดเองเดินม้ามาตายเลยนะครับและมูฟถัดไปที่ขาวทำเนี่ยไม่กินม้าด้วยนะครับแต่เดินบิชอปไปที่ C4 แจกบิชอปฟรีเลยนะครับซึ่งถ้าดำกินบิชอปเนี่ยขาวจะเช็คเมทคิงดำทันทีนะครับในมูฟหน้าซึ่งดำไม่มีทางป้องกันจากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าถ้าเรารู้ว่าโพซิชันเราได้เปรียบแต่โอกาสมันยังมาไม่ชัดเราค่อยๆบีบโพซิชันเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วโอกาสมันจะชัดเองแล้วเราค่อยลงมือทำตอนนั้นครับกฎข้อที่ 9 อดทนนะครับอย่ารีบต่อให้โพซิชันเราจะไม่ได้เปรียบเหมือนข้อที่แล้วเราก็ต้องอดทนครับเพราะว่าในเกมระดับสูงเนี่ยต้นเกมไม่ค่อยพลาดกันหรอกครับเกมนึงมันจะตัดสินกันที่มูฟ2มูฟเท่านั้นแหละครับที่มันไม่ได้มีน้ำหนักหรือว่าเหตุผลที่ดีมากเพียงพอจริงๆเกมที่ดีเนี่ยทั้ง2ฝ่ายเดินมีเหตุผลอยู่แล้วครับแต่เหตุผลของฝ่ายไหน Impact ต่อเกมน้อยกว่าก็จะแพ้ไปซึ่งเราเนี่ยอย่าไปเสียพลังงานกับการอยากรีบชนะตั้งแต่ต้นเกมมากเกินไปนะครับเราแค่อดทนรอโอกาสแล้วก็เดินทุกมูฟให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเราก็มีสิทธิชนะแล้วครับกฎข้อที่ 10 การทำพัซเซิลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของมักลุกคือพัซเซิลเนี่ยมันเป็นสถานการณ์คริติคอลของแต่ละเกมนะครับซึ่งสถานการณ์นั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเราสร้างสถานการณ์นั้นเองไม่เป็นอย่างเช่นแบบช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ยมันไม่ค่อยมีแท็กติกโผล่มาให้เล่นหรอกครับซึ่งถามว่าฝึกพัซเซิลดีไหมดีครับเพราะมันจะทำให้เราเห็นแท็กติกเห็นจังหวะได้เร็วขึ้นแต่ต้องยอมรับเขาว่าเกมหนึ่งมันไม่ได้มีจังหวะที่จะต้องใช้พัซเซิลสกิลตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทุ่มกับพัซเซิลมากเกินไปครับให้ไปลงน้ำหนักกับเหตุผลที่เดินในแต่ละมูฟแล้วก็การจัดโพซิชันซึ่งถ้าเราจัดโพซิชันดีหรือว่าเราทำแบบที่ข้อก่อนๆที่พูดมาได้เนี่ยแท็กติกมันจะเกิดขึ้นเองนะครับแล้วเราก็ใช้สกิลพัซเซิลไปลงโทษคู่ต่อสู้ตอนนั้นก็ครบ10ข้อแล้วนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ได้นะครับสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยผ่านทางคอมเมนต์หรือถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถบอกกันได้นะครับ